เข้มข้นมากแดดจ้าซะเหลือเกิน เรามาถ่ายช่วงที่มันเป็นหน้าร้อนพอดีไงมันก็จะร้อนซึ่งก็เป็นอุปสรรคของการแสดงอยู่นิดนึงผมว่าบรรยากาศโดยรวมนะรู้สึกว่าแต่ละคนตั้งใจกันมากๆถึงอากาศจะหน้าร้อนแต่ว่าผมน่ารักความยากของเรื่องนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือโลเคชันและกันแล้วก็การต่อเนื่องของซีนแล้วกันครับเพราะว่าแต่ละซีนเนี่ยถ่ายคนละที่กันทำให้เราต้องคีปอารมณ์ให้มันคอนติเนียกันต่อไปเรื่อยๆมันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่มันยากสำหรับการถ่ายทำนี่ความรักมันไม่ใช่สิ่งผิดพระเจ้าสร้างมนุษย์ขึ้นมาให้มีหัวใจให้มีความรู้สึกแต่การกระทำต่างหากเป็นสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบอะไรกูแค่ไม่เห็นมึงยิ้มมานานแล้วน้องโตขึ้นแบบเยอะกว่าที่เราคิดมากๆเนาะถ้าเป็นสำหรับโฟร์ธเนี่ยเคยบอกโฟร์ธอยู่แล้วว่าโฟร์ธมีความมหัศจรรย์ซึ่งเราก็จะเรียกโฟร์ธเสมออยู่ว่าน้องเด็กมหัศจรรย์ของพี่เนาะคือการได้กลับมาเจอกับเด็กมหัศจรรย์อีกครั้งหนึ่งเราก็รู้สึกว่าไม่ได้แปลกใจกับฝีมือที่มันจะเก่งขึ้นขนาดนี้แต่มันก็เก่งขึ้นไปอีกเรื่อยๆแล้วก็ข้อหนึ่งที่ชอบมากสำหรับการทำงานกับโฟร์ธคือความจริงใจของโฟร์ธคือว่าอันนี้ผมไม่เข้าใจพี่ออฟอันนี้ผมไม่เจออันนี้มันยากเกินแล้วเราก็ช่วยกันคุยช่วยกันหาไปเรื่อยๆในแต่ละเทคในแต่ละคัทอะไรอย่างนี้ครับนั่นคือสิ่งที่ชอบในการทำงานกับโฟร์ธกูทำไม่ทำกูนับ1ไปถึง10พยายามกดลงมาคือดันขึ้นไปใหม่อะไรอย่างเงี้ยแค่ซีนนี้ซีนเดียวแหละที่จะเล่นตลอดการทำงานหลายๆคิวที่ผ่านมาเราก็ค้นพบว่าเจมินายได้ก้าวข้ามผ่านกำแพงอะไรบางอย่างของตัวเองไปแล้วแล้วก็คือพูดได้เลยว่าเซอร์ไพรส์ที่ 100% เลยเราจะใช้คำว่าพอเจมจะเอาอะไรสักอย่างเจมจะเอาให้ได้และจะทำให้ได้แล้วเจมก็ทำได้จริงๆด้วยอะไรเงี้ยชื่นชมมากๆมันยากโอเคเพราะฉะนั้นคือตัวละครมาเข้าไปเช้ามามันจะแบบจะคันหัวจะลูบหัวจะแล้วเลยเป็นสิ่งที่ผมยุ่งได้มันตื่นนอนเนาะเจมินายเนี่ยพัฒนาขึ้นในทุกๆวันเลยพอได้เห็นเจมินายแบบมีไฟเจมินายตั้งใจอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันเติมไฟให้เราเหมือนกันว่ามันมีคนที่แบบพร้อมไปกับเราพร้อมที่จะแบบว่าลุยในซีนนี้ด้วยกันพร้อมที่จะลงไปเป็นตัวละครด้วยกันดีใจมากๆเลยที่มีไฟในตรงนี้อะไรเงี้ยมันก็ช่วยเราในการแสดงกันในการทำงานเหมือนกันโฟร์ธก็เป็นคนที่ตั้งใจแล้วก็เป็นคนที่อินกับการแสดงอยู่แล้วเนาะเป็นคนที่รับส่งกับเราได้ดีแล้วก็แบบเป็นคนที่คอยผลักดันเราให้เราทำการแสดงที่ดีขึ้นมาตลอดก็เหมือนที่โฟร์ธพูดไปว่าเราพร้อมที่จะเหนื่อยด้วยกันเราพร้อมที่จะไปด้วยกันตรงนี้แล้วเราตั้งใจอยากทำให้ผลงานนี้ออกมาดีด้วยกันทั้งคู่อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเป็นแรงผลักดันของเราทั้งสองคนไม่มีใครถ่วงกันและกันโฟร์ธก็หล่อเลยตอนทำแบบเรียกว่าอะไรเป็นคนสุขุมนุ่มลึกก็หน้าตาดีโฟร์ธเล่นดีโฟร์ธเล่นเก่งโฟร์ธมีเสน่ห์มากขอบคุณมากตัดแค่ตรงนี้พอใช่นี่เราเป็นเพื่อนกันเนี่ยเพื่อนกันตอนไหนประทับใจพี่ออฟมากตรงที่ว่าพี่ออฟพยายามแบบช่วยพวกเราหาตัวละครแล้วก็บอกตลอดว่าตัวละครมันจะทำแบบนี้จริงไหมสิ่งที่ผมสัมผัสได้จากพี่ออฟเลยแล้วก็อันนี้คือไม่เคยพูดที่ไหนเลยรู้สึกว่าพี่ออฟเนี่ยเป็นคนที่ใจดีแบบใจดีมากๆนะไม่ว่าใครก็ตามจะเล่นผิดหรือว่าเล่นไม่ดีเนี่ยเขาไม่เคยเร่งหรือไม่เคยด่าพี่ออฟไม่เคยด่าใครเลยผมแปลกใจเหมือนกันนะพี่ออฟเป็นคนที่แบบใจดีแบบสุดๆมากเลยพี่ออฟสุดยอดมากแล้วทำงานแล้วมันแบบมันมีความสุขครับรู้สึกว่าพี่ออฟเก่งจังเลยทั้งเรื่องบทด้วยทั้งในการทำงานด้วยผมได้อะไรจากพี่ออฟเยอะมากๆจากการที่เราเป็นนักแสดงเนี่ยก็คือพี่ออฟมาหน้าเซตทุกครั้งที่คัดเลยแล้วก็บอกว่าต้องการอะไรแบบชัดเจนได้ว่าเขาอยากได้แนวไหนแล้วเรารู้สึกยังไงเรารู้สึกโอเคกับสิ่งที่เราทำตรงนี้หรือเปล่านี่แหละดีมากๆผมรู้สึกว่าสบายใจกับทำงานกับพี่ออฟมากๆอะไรเงี้ยจะหายใจจะเหนื่อยปลอบใจทิ้งให้ตัวเองได้อยู่กับสิ่งที่ทำใช่เช็คเหมือนที่พี่บอกประมาณนั้นเทคไทม์กับบอดี้แลงกวจที่มันเล่าเรื่องนิดนึงก่อนเนาะโอเคนะลองดูแล้วเดี๋ยวมาเจาะกันผมว่าสิ่งที่ท้าทายของผมในบทบาทนี้อาจจะเป็นความ
ธรรมชาติครับเล่นให้รู้สึกว่าเราสบายตัวที่สุดเล่นให้รู้สึกว่าเราไม่ได้เล่นซีรีส์อยู่เหมือนเราเป็นตัวละครนั้นแล้วอยู่เหตุการณ์นั้นจริงๆผมว่าความต่างแล้วก็สิ่งที่ผมต้องปรับตัวอาจจะเป็นเรื่องการเดินลักษณะ energy set ของตัวคงเดชเพราะจะมีความ energy set สูงกว่าแล้วก็มีโพสเจอร์ร่างกายที่บางครั้งเราไม่ได้เป็นแบบนั้นด้วยความที่เป็นเด็กนักเรียนทุนเขาอาจจะมีความแบบโพสเจอร์ที่เขาต้องไหลพึงหรือว่าแบบต้องเดินแบบมาดดีๆบ้างอะไรครับก็ต่างจากผมที่บางทีผมก็ปล่อยตัว ก็จริงๆแล้วไว้ก็เหมือนไปดูหนังแคตตากรีประมาณนี้ครับแล้วก็มีการเวิร์กช็อปแล้วก็ทำการบ้านส่วนตัวไว้ก็จะทำมาประมาณ 70% 80% แล้วก็จะมาดูหน้างานมาคุยกับทางพี่ออฟคุยกับทางพี่เม้งหรือว่าแบบถ้าเราทำการบ้านมา 100% แล้วเราแบบฟิกความคิดเราเองแล้วมันจะแบบขยับยากพออ่านแล้วไว้รู้สึกว่ามันมีความรีเลทกับตัวไว้เองเพราะว่าตัวไว้เองก็เรียนโรงเรียนคาทอลิกมาตั้งแต่เด็กเหมือนกันครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกในชีวิตหนูเลย ก็เลยตื่นเต้นมากไปเรียนการแสดงมาเยอะมากซ้อมเยอะมากพอมันถึงเวลาจริงๆมันก็ยังคงมีความตื่นเต้นอยู่แต่พอผ่านไปหลายๆคิวก็เหมือนปรับ mindset ใหม่ว่าเราต้องทำให้มันสบายกว่านี้นะเราต้องเชื่อในความเป็นเชอรี่จริงๆอะไรเชอรี่กับหนูมีความเหมือนกันตรงที่อาจจะเป็นคนเฟรนลี่คล้ายๆกันส่วนความแตกต่างอาจจะเป็นความซ่าเนี่ยแหละค่ะเพราะว่าหนูไม่ค่อยออกนอกลู่นอกทางเท่าไหร่ ความยากของตัวละครก้องกิจน่าจะเป็นเรื่องการควบคุมอารมณ์ครับผมรู้สึกว่าความตรงไปตรงมาของก้องกิจน่าจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างคล้ายผมสุดแล้ว แต่ว่าสิ่งที่พลิกกลับกันเลยคือความก้าวร้าวของก้องกิจมันไม่ได้ใกล้เคียงกับผมเลย ปิ้นเนี่ยต้องรับมือกับสถานการณ์หลาย ๆ อย่างแล้วก็แบกรับในการแบบโดนเพื่อนแกล้งแต่ในขณะเดียวกันปิ้นก็สามารถทำตัวเองให้เป็นลูกรักของคุณพ่อได้ หรือว่าแบบมีกลุ่มเพื่อนที่รักได้ผมกดดันตรงนี้กับวิธีคิดของเขามาก ๆ ว่าจริง ๆ แล้วปิ้นเขาคิดยังไงมี mindset ยังไงทำให้แบบมันสามารถโค้ดทุกอย่างไว้ได้ผมว่าตัวละครปิ้นเป็นตัวละครที่คิดเยอะแล้วก็ขี้กลัวเหมือนผมแต่ว่าความแตกต่างของเขาเนี่ยคือเขาจะมีระเบียบค่อนข้างมากกว่าผมเหมือนกันผมอาจจะแบบมีระเบียบแต่ว่าก็คงยังไม่เท่าปิ้น ของผมความท้าทายก็ยังไม่ได้ชัดมากขนาดนั้นครับตอนเจอคาแรคเตอร์ของผมก็แบบรีเลทง่ายอยู่นะเพราะว่าก็แบบเป็นคนที่แอบซ่าแอบแบบแซวพี่ๆเขาเป็นแบบความเด็กความล่าเริงความสดใสครับผม ตัวคาแรคเตอร์บาร์ก็จะมีความทั้งเหมือนแล้วก็ไม่เหมือนผม อะไรที่ไม่เหมือนผมเนี่ยก็คือผมเนี่ยส่วนตัวผมจะเป็นคนที่สุภาพเรียบร้อย พี่ออฟจะบอกผมตลอดว่าถ้าอยู่ในซีนห้ามพูดคำว่าครับผมเด็ดขาดต้องพูดคำว่าครับเฉยๆครับนี่คือสุภาพที่สุดของบาร์แล้วก็บาร์ก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างไม่ได้เฟรนลี่ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยผมจะรับใครสักคนเข้ามาก็จะมีแค่คนสองคนที่เขารู้สึกว่าสบายใจด้วยมากๆเลยแต่ว่าส่วนตัวผมก็จะค่อนข้างเฟรนลี่กว่าตัวบาร์นิดนึงเลยบ้านเป็นคนที่ใส่ไม่ดีแบบโอ้โหแบบไม่ไหวอ่ะคนอะไรยื่นของให้คอยดูแลนู่นนี่แล้วก็โยนของทิ้งบอกลองใส่ไหมรู้สึกไม่ดีเลยแบบได้แทนแล้วก็แบบมีอะไรให้ช่วยบอกนะถ้าอะไรที่เหมือนกันพี่อ๊อฟบอกว่าผมดื้อเงียบเหมือนบาส ผมก็รีเลทได้นะผมก็รู้สึกว่าก็มีอย่างนั้นเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วก็ใช้ประสบการณ์ส่วนตัวในช่วงนี้ก็เอามาช่วยเสริมความเป็นบาสเหมือนกันครับผมแล้วผมก็มีติดความเป็นบาสไปด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยทางแบบการพูดที่เสียงแบบต่ำลงอะไรเงี้ยแล้วก็สายตาก็รู้สึกว่าได้ใช้มากขึ้นจากเราเรียนรู้จากตัวบาสเหมือนกันนะในทางสายตาอะไรเงี้ยผมว่าการที่เราจะมองคนที่เราชอบมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยในความเป็นบาสนะถ้าสมมุติว่าเทียบโฟร์ณัฐวัฒน์กับแทนรักนี่คือแบบว่าคนละขั้วโลกกันเลยครับผมก็จะเป็นคนที่แบบมี energy เยอะใช่ไหมแล้วก็คิดอะไรเนี่ยผมก็จะแสดงออกไปแต่ว่ากลับกันคือแทนรักเนี่ยคือมันเป็นคน energy แบบน้อยๆอะไรเงี้ยพูดจาก็เบาๆอะไรเงี้ยแล้วก็คิดอะไรเนี่ยไม่สามารถแสดงออกในสิ่งที่ตัวเองคิดได้
ที่ตรงนั้นฉันก็ไม่อยากไป